เสียงอะไรอ่ะอยู่หลังผ้าม่านพอดีเสียงพี่เองจ้ะพอดีว่าพี่เป็นหวัดนิดหน่อยมันคืออากาศหนาวก็เลยเป็นแบบนี้จ้ะอีพี่ถอยห่างจากฉันหน่อยนะแล้วก็รีบไปอาบน้ำหน่อยเดี๋ยวไม่สบายขึ้นมาจริงๆหรอกได้จ้ะที่รักจ๊ะว่าแต่ที่รักกลับมาทำอะไรล่ะจ๊ะก็ฉันลืมเอกสารไว้ไงฉันโทรหาพี่เป็น10 รอบแล้วพี่ไม่รับสายเลยฉันกะว่าจะให้พี่เอาไว้ให้แต่พี่ก็ไม่รับสายฉันก็เลยต้องรีบกลับมาเอาเองเนี่ยได้แล้วฉันไปก่อนนะพี่เคนอ๋อจ้ะขับรถดีๆนะจ๊ะจ้าไว้กลับมาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะซื้อกับข้าวที่ครีมชอบให้กินนะจ๊ะโอ้ยแล้วไปโอ้ยล้างหน้าดีกว่า